บองเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ต้องมองอะไรมันสู้เป็นลิตรตึกแล้วบองประมาณสมัยมันตอนนี้เราจนตอนนี้จนโชว์ดังโป่งโตนปรับก็บองอยู่หนักก็บองขาดอะไรจอกตัวดักปลาหรือเปล่ามันที่ลูกเลยมันเติมทายุบิกเลยกี่นี่มูนี่ตอนนี้ยุ่งสะหมื่นงับปัดงับหม้อก็มึง หนอเอาจะได้หนอ